มีเด็กน้อยคนหนึ่งมองไปบนท้องฟ้ายามราตรีเห็นดวงจันทร์ส่องสว่างท่ามกลางหมู่ดาวระยิบระยับตื่นตาตื่นใจอยากไขว่คว้ามาไว้ในกำมือมีอุ้งมือที่หยาบกร้านและแข็งกระด้างแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นยกเด็กน้อยขึ้นสูงเหนือศีรษะให้ไขว่คว้าดาวและเดือนเด็กน้อยรู้สึกปลอดภัยในอุ้งมือนั้นสองมือน้อยๆคว้าเดือนดาวด้วยความสนุกจนเหนื่อยและหลับไปเมื่อตื่นขึ้นเห็นดาวและเดือนแขวนอยู่บนเพดานห้องส่องแสงระยิบระยับทั้งกลางวันและกลางคืนเมื่อเด็กน้อยหัดก้าวย่างมือคู่นั้นก็ประคองให้ก้าวเดินเมื่อเด็กน้อยอยากเหาะเหินมือคู่นั้นก็พาบินวนไปรอบๆเมื่อเด็กน้อยหิวโหยก็สองมือนั่นแหละขุดเผือกมันมาต้มให้สองมือนั้นจับสิวจับค้อนจับจอบเสียมถือเคียวเกี่ยวข้าวจับช็อกจับปากกาบางครั้งก็จับอาวุธเพื่อหาเงินทองข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าแพรพันมาไว้ให้เด็กน้อยเจ้าของสองมือนั้นบางครั้งก็เป็นชิงช้าให้เด็กน้อยโยกเล่นบางครั้งก็เป็นม้าให้ขี่ก่อนนอนก็หานิทานมาเล่าให้เด็กน้อยได้ฟังประคับประคองชีวิตทุกก้าวย่างเด็กน้อยคนนั้นคือคุณใช่ไหมเจ้าของมือที่ประคองชีวิตคุณมาคุณเรียกว่าพ่อใช่ไหมหรือคุณจะเรียก Daddy ป๊าป๊าหรือ Father นั่นก็คือพ่อมาจากภาษาบาลีว่าปิตาแยกรากศัพท์ก็คือปาลธาตุบวกฤตุปัจจัยสำเร็จรูปศัพท์ว่าปิตุลงวิภัตเรียกว่าปิตาแปลว่าผู้คุ้มครองรักษารักษาใครรักษาคุ้มครองบุตรธิดาบาลีวิเคราะห์ว่าปุตตังปาเลตีติปิตาผู้รักษาคุ้มครองบุตรชื่อว่าบิดาและอีกศัพท์วิเคราะห์ว่าปุตตังปิยตีติปิตาผู้รักบุตรชื่อว่าบิดาผู้ได้ชื่อว่าพ่อคือผู้คุ้มครองรักษาบุตรคือหนึ่งผู้รักษาชีวิตลูกด้วยการเลี้ยงดูให้อาหารให้เสื้อผ้าแสวงหาปัจจัยเพื่อเลี้ยงดูให้เติบใหญ่ 2. ปกป้องอันตรายจากภายนอกให้ลูกไม่ว่าเหลือบยุงลมแดดสัตว์หรือเหตุร้ายภายนอกต่างๆ 3. ป้องกันอันตรายภายในคือการอบรมบ่มนิสัยลูกสอนลูกให้การศึกษาลูก 4. มีความรักดั่งพระพรหมคือเมตตาต่อลูกช่วยเหลือเกื้อกูลยินดีชื่นชมความสำเร็จของลูกและไม่ถือโทษอโหสิให้ลูกๆที่แม้ว่าจะทำผิดต่อตนนี่แหละคือคนที่คุณเรียกว่าบิดาหรือพ่อด้วยความดีงามในด้านเหล่านี้เราจึงเรียกผู้อื่นด้วยความยกย่องผู้ที่คอยคุ้มครองรักษาเราอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นพ่อผู้ใหญ่พ่อกำนันพ่ออบต.หลวงพ่อหรือพ่อหลวงเป็นต้นแม้ว่าภายนอกพ่อดูแข็งแกร่งดุหรือก้าวร้าวนั่นคือเกราะภายนอกที่พ่อสร้างไว้เพื่อปกป้องลูกแต่ภายในใจมีแต่ความรักและความเมตตาความอ่อนโยนที่ถูกปกปิดด้วยความแข็งกระด้างแล้วทุกวันนี้คุณเติบโตมาเป็นพ่อเป็นแม่ความเป็นบิดามารดาเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติตามสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์คือผู้มีใจสูงคอยปกป้องคุ้มครองรักษาลูกๆให้เติบใหญ่มีศีลธรรมคุณธรรมพาลูกพาหลานสร้างความงามความดีนี่คือมนุษย์ที่สมบูรณ์ซึ่งทำให้เราต่างจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานที่ภพภูมิของเขามีวิถี3อย่างคือการกินนอนและสืบพันธุ์ความเป็นพ่อมิใช่หน้าที่แต่เป็นสิ่งที่มีขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อคุณมีลูกคุณจะมีความรักเมตตาปกป้องเลี้ยงดูลูกๆจนกระทั่งเขาช่วยเหลือตัวเองได้ลูก
ไม่ใช่ภาระ แต่คือคนที่มาเติมเต็มความเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบให้กับคุณ และทำให้คุณเป็นมากกว่ามนุษย์หรือคนธรรมดาสำหรับลูก นั่นก็คือ คุณมีความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นพรหมของลูก คุณคอยปกป้องคุ้มครองลูก นี่คือความเป็นเทวดา คุณคอยอบรมศีลธรรมจรรยาให้แก่ลูก นี่คือความเป็นครูคนแรก คุณจะเป็นดั่งพระที่ลูกๆเคารพบูชา ความกตัญญูกตเวทีจะไม่เกิดแก่ลูกๆได้เลยถ้าไม่มีพ่อให้ลูกๆได้แสดงออก และความเจริญจะไม่เกิดแก่ชีวิตลูกๆเลย ถ้าเขาไม่ได้พระพรหมที่รักเมตตาช่วยเหลือ เทวดาที่คอยปกป้องคุ้มครอง ครูที่คอยอบรมสั่งสอน และพระอรหันต์ของเขา คนที่ได้ชื่อว่าพ่อจึงเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อได้ให้กำเนิดเด็กตัวน้อยๆขึ้นมา ความเป็นพระพรหมเป็นเทวดาเป็นครูอาจารย์ และเป็นพระอรหันต์ก็เกิดขึ้นมาแก่พ่อด้วย แต่ขณะที่ลูกๆเติบใหญ่สองมือพ่อที่เคยประคองลูกๆมาก็เริ่มหมดเรี่ยวแรงและเหี่ยวย่นร่างกายก็หมดกำลังลงเรื่อยๆแต่ใจพ่อยังคงเป็นพ่ออยู่เสมอไม่ได้หวังอะไรมากหวังเพียงแต่ว่าเมื่อแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้เมื่อป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษาเมื่อถึงคราวต้องตายวายชีวาหวังให้เจ้าปิดตาเวลาตายแม้นร่างกายเสื่อมสลายกลายเป็นเท่าแต่ให้เจ้ามองไปที่ปลายฟ้าดาวระยับขับแสงแข่งจันทราดวงดารานั่นคือพ่อรอส่วนบุญ